เจ้านี้คือฉลามหัวค้อนเป็นปลาฉลามที่มีรูปร่างโดดเด่นและเป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวโดยหัวที่เป็นค้อนนี้ทำให้มองเห็นกว้างขึ้นเกือบ360องศาและปัจจุบันฉลามหัวค้อนหลายชนิดกำลังเผชิญกับภัยคุกคามอย่างรุนแรงทำให้บางชนิดถูกจัดอยู่ในสถานะเสี่ยงขั้นวิกฤตต่อการสูญพันธุ์สาเหตุหลักมาจากการทำประมงเกินขนาดการถูกล่าเพื่อเอาครีบการอนุรักษ์ฉลามหัวค้อนจึงเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งเพื่อรักษาความหลากหลายทางชีวภาพของท้องทะเล